ซิลเวอร์แร่เงินนั่นแหละค่ะมันกลายเป็นอาวุธเทพอันใหม่ฟิงดาบเงินของจีนค่ะที่พร้อมจะฟาดคู่แข่งทางการค้าแบบจุกๆเลยนะคะเพราะว่าแร่เงินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแร่ที่จีนควบคุมมากที่สุดในโลกแบบ 70% ของโลกค่ะผลิตในจีนแล้วจีนอยู่ๆก็จะจำกัดการส่งออกแร่เงินค่ะซึ่งถามว่าโอ้โหเงินนี่มันสำคัญขนาดไหนใช่ไหมคะมันใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆด้วยค่ะซึ่งเงินเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมใดในโลกเนี่ยที่ต้องการสื่อนำกระแสไฟฟ้ามันก็จะต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจีนจะจำกัดการส่งออกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างได้รับผลกระทบไปทั้งโลกนะคะที่สำคัญเงินไม่ได้ใช้แค่ในอุตสาหกรรมไงเงินเป็นสินทรัพย์และเป็นสินทรัพย์ที่ป๊อปปูล่ามากๆด้วยปีที่แล้วใครบอกว่าทองป๊อปทองเนี่ยนะบวกขึ้นมา 70% ค่ะแต่เงินบวกขึ้นมา 150% เธอเมื่อปีที่ผ่านมาคำถามเลยก็คือว่าเนี่ยถ้าจีนจะจำกัดการส่งออกแร่เงินขึ้นมานะราคาเงินจะเป็นยังไงและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเงินเนี่ยนะมันสำคัญกับยุทธศาสตร์เศรษฐศาสตร์ของโลกวันนี้ขนาดไหนยังไงและที่ทรายอยากรู้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าตกลงราคาเงินในตลาดมันยังไงกันแน่ถ้าใครติดตามราคาของแร่เงินนะจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแร่เงินในช่างไห่โกลด์เอ็กซ์เชนจ์ที่จีนมันแพงกว่าแร่เงินในตลาดโคเม็กซ์ของตลาดตะวันตกเยอะขนาดนั้นตกลงราคาไหนกันแน่ที่มันเป็นราคาที่ควรจะเป็นและคลิปนี้บอกเลยว่าถ้าเราทำความเข้าใจกับแร่เงินแบบที่มันลึกซึ้งขึ้นอีกสักนิดนึงนะเราจะไม่ได้มองเห็นแค่ราคาไม่ได้มองเห็นว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในไซเคิลไหนของแร่เงินนะแต่เราจะมองเห็นแพทเทิร์นที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงนี้ด้วยก็คือว่าความเสี่ยงที่ไม่ว่าจะประเทศไหนหรืออุตสาหกรรมไหนก็ตามถ้าพึ่งพาทรัพยากรจากประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศคู่แข่งแล้วอยู่ๆเจ้าของทรัพยากรเขาจะไม่ขายให้อย่างเงี้ยพูดเลยนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ต้องดูไว้เพราะถ้ามันเกิดขึ้นพูดเลยซวยสนับสนุนข้อมูลคลิปจีนอยู่ก็จะไม่อยากขายแร่เงินขึ้นมาในช่อง Sai Money Monster ที่ QR Code นี้นะคะทุกบาททุกสตางค์ก็จะเอามาสนับสนุนทีมงานของช่องเรานะคะให้สามารถที่จะผลิตผลงานออกมาได้แบบอิสระที่สุดที่ไม่มีใครควบคุมในตอนที่มันควรจะไม่มีใครควบคุมค่ะหรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากจะให้ทำที่สุดเหมือนเดิมกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อใจลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงขอบคุณค่ะมาค่ะจีนง้างอาวุธเป็นดาบเงินขึ้นมาอันใหม่เนี่ยมันยังไงนะคือจีนทำไมถึงผูกขาดเก่งทำไมถึงทำได้หรอทำไมถึงแบบอยู่ๆจีนบอกไม่ขายทั้งโลกคือแบบเฮ้ยตกใจกันหมดเลยซึ่งเอาจริงๆทรายก็ไม่ได้ไปเห็นจริงๆนะคะว่าในอุตสาหกรรมในจีนเนี่ยคือเขาผลิตอะไรมากขนาดไหนทรายก็ไปอ่านในเปเปอร์มาเหมือนกันค่ะแล้วรายงานจาก Morning Star นะคะบอกเลยว่าจีนเป็นประเทศที่ควบคุมการผลิตแร่เงินสูงถึง 70% ของโลกเธอนั่นแปลว่าที่1แบบที่2ไม่มีทางเทียบได้เลยและที่จีนทำให้ทั้งโลกแบบเฮ้ยฮึฮะกับแร่เงินมากขนาดนี้ก็เพราะว่าอยู่ๆจีนก็บอกว่าจะจำกัดการส่งออกแร่เงินแล้วนะจ๊ะซึ่งพูดเลยว่าจีนบอกแบบนี้เนี่ยอุตสาหกรรมทั้งโลกไม่ใช่อุตสาหกรรมแค่ไฮเทคโนโลยีด้วยลองกรีดขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไรเราไปค่อยๆทำความรู้จักแร่เงินกันก่อนนะคะซึ่งถามว่าแร่เงินเอาจริงๆปกติมันไม่ได้ป๊อปปูล่าขนาดนั้นจนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยค่ะปี2025เนี่ยแร่เงินให้ผลตอบแทนขึ้นมาบวก 150% งานนี้ป๊อปปูล่าสิจ๊ะมันมี2สาเหตุหลักๆค่ะคือข้อ1เงินเนี่ยมันเจ๋งกว่าทองตรงไหนรู้ป่ะมันเจ๋งกว่าทองตรงที่เงินเป็นแร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจได้จริงๆสร้างมูลค่าสร้าง Product ได้จริงๆค่ะทำให้แร่เงินเนี่ยเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่เรียกว่าพระเอกของโลกเลยโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมโลกยุคใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ EV รถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม Data Center อิเล็กทรอนิกส์ทางการทหารดาวเทียมเพราะแร่เงินเนี่ยมันคือหนึ่งในตัวนำกระแสไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลกแปลว่าถ้าไม่มีแร่เงินแล้วก็อุตสาหกรรมทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้มีปัญหาค่ะซึ่งตรงจุดนี้นะจุดที่บอกว่าเงินมันจะต้องใช้จริงๆในอุตสาหกรรมทั้งโลกเนี่ยทำให้วิธีการที่ราคาเงินขึ้นกับราคาทองขึ้นไม่เหมือนกัน
อย่างทองคำอย่างเงี้ยถึงจะใช้ในอุตสาหกรรมบ้างนะแต่น้อยกว่าเงินมากๆค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทองคำราคาขึ้นมันสามารถอั้นได้คนสามารถบอกว่ายังไม่ซื้อทองตอนนี้ก็ได้เพราะว่ามันแพงไม่เหมือนเงินต้องใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆเพราะฉะนั้นเงินมันแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อเพราะว่ามันจะต้องใช้ในอุตสาหกรรมใช่ไหมมันก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยมันสามารถชะลอได้เพราะฉะนั้นราคาทองคำถูกกดได้แต่ราคาเงินถูกกดไม่ได้และด้วยความที่เงินเนี่ยเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่ถูกกดราคาไม่ได้แพงแค่ไหนก็ต้องซื้อราคาเท่าไหร่ก็ต้องซื้อทำให้นักเศรษฐศาสตร์นะเรียกเงินว่า inelastic supply หรือว่าสินค้าอุปโภคที่เป็นอุปทานไม่ยืดหยุ่นนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าอุตสาหกรรมมันต้องใช้เพราะฉะนั้นราคาเงินแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อและถามว่าราคาเงินมันจะขึ้นอีกไหมก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้จีนเองเนี่ยเขากำลังมีวิธีในการกดดันโลกฝั่งตะวันตกให้จำเป็นต้องขึ้นค่าเงินด้วยแต่แปะไว้ก่อนแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละแล้วถ้าใครมองว่าโลกในอนาคตนะ AI revolution งานแบบว่า robotic อะไรอย่างงี้มาแน่ความต้องการเงินมันก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะก็มีความเป็นไปได้อีกว่าราคาเงินมันน่าจะสูงขึ้นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คืออยู่ๆพี่จีนก็บอกว่าไม่ค่อยอยากขายแลกเงินขนาดนั้นแล้วอะจำกัดการส่งออกดีกว่าและนี่สำหรับทรายนะไม่แปลกใจเลยที่จีนทำอะไรแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอะเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกไงล่าสุดเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานไม่กี่เดือนมานี้เองจีนเพิ่งทำกับ Rare Earth ทำกับ Rare Earth ได้ทำไมจะทำกับแร่เงินไม่ได้ซึ่งจีนจำกัดการส่งออกแร่เงินใครได้รับผลกระทบบ้างอย่างที่หนึ่งเลยนะคะตลาดทั้งโลกค่ะอุตสาหกรรมแทบจะทุกอย่างเลยใช้แร่เงินงานนี้ใครใช้แร่เงินก็โดนกันหมดค่ะต่อมาใครอีกนักลงทุนในเมื่ออุตสาหกรรมมีปัญหามันก็จะมีปัญหาในเรื่องการทำรายได้และคนที่จะมีปัญหาเมื่ออุตสาหกรรมรายได้ลดก็คือนักลงทุนค่ะและลำดับสุดท้ายใครที่โดนผลกระทบอีกก็คือคนที่ไม่ได้ลงทุนคนที่ไม่ได้ถือเงินคนที่ไม่ได้ผลิตคนที่ไม่ได้มีอะไรทำเกี่ยวกับเงินเลยนั่นแหละโดนด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าย้อนกลับไปฟังคนที่โดนคนแรกนะคะว่าคนที่โดนคนแรกคือตลาดทั้งโลกค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ลงทุนเงินไม่ได้ถือแลกเงินอะไรด้วยเลยก็โดนด้วยใครที่ติดตามจีนอยู่หรือว่าใครที่ดูช่องทราย Money Monster นะอยากดูแบบยาวๆมีแบบเกือบ5 ชั่วโมงให้ดูอะเม็ดเล่ไชน่าไปดูเลยคลิปนี้รับรองว่ารู้เรื่องเราจะเห็นเลยว่าจีนเนี่ยเล่นกระดานการแข่งขันในโลกใบนี้แบบแยบยลสุดๆแล้วใช้เวลาหลายปีตั้งแต่การครองน่านน้ำทั้งน่านน้ำเลยนะตั้งเป็นแบบกลยุทธ์ในการแบบการรบการสงครามแล้วก็การค้าจนมาถึงการแบบจำกัดแร่เอิร์ธการชนะในโซลาร์เซลล์การชนะในกระดานลิเธียมแล้วก็มาวันนี้จำกัดการส่งออกแร่ซิลเวอร์แร่เงินอีกเนี่ยพูดเลยว่านี่คือหมากระดับมาสเตอร์คลาสค่ะส่วนวิธีการที่จีนจะจำกัดการส่งออกแร่เงินครั้งนี้เหมือนประมาณผูกขาดเนี่ยนะคะก็เขาทำแบบอ่อนโยนอะละมุนเหลือเกินคือไม่มีการแบบกระโชกโฮกฮากแบบไม่ได้ประกาศอะไรแบบน่ากลัวจีนทำแค่แบบเปลี่ยนกฎนิดนึงเปลี่ยนกฎหมายนิดนึงเพื่อที่จะจำกัดการส่งออกแร่เงินคือจีนก็แค่กลับไปเปลี่ยนตัวหนังสือบนกระดาษนิดหน่อยค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนแร่เงินเนี่ยนะคะจากที่เป็นสินค้าธรรมดาส่งออกได้ทั่วไปเนี่ยให้แร่เงินกลายเป็นสินค้าประเภท dual use แปลว่าเป็นสินค้าประเภทที่ใช้เพื่อจุดประสงค์ทางด้านแบบพลเรือนทั่วๆไปก็ได้หรือใช้เพื่อจุดประสงค์ทางกลยุทธ์และการทหารก็ได้แล้วพอมันมีคำว่าจุดประสงค์เพื่อกลยุทธ์และทางการทหารเมื่อไหร่การส่งออกมันก็จะไม่ง่ายอีกต่อไปจะส่งออกแร่เงินใครจะมาซื้อแร่เงินจากจีนมันต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีนก่อนไม่ใช่มีแค่เงินถึงจะซื้อได้งานนี้จีนพูดเลยว่าเปล่านะเราไม่ได้แบนใครเราไม่ได้โจมตีใครเราไม่ได้จะทำลายใครแค่บังเอิญว่าไอ้แร่เงินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติจีนเพราะฉะนั้นจากนี้ไปการส่งออกแร่เงินก็คงจะต้องใช้คำพูดแค่ว่าขออภัยในความไม่สะดวกนะคะแต่เรื่องจริงมันจะไม่ใช่แค่ไม่สะดวกอะสิมันจะกลายเป็นซื้อไม่ได้มากกว่าเพราะจีนเนี่ยเปลี่ยนกฎนะแล้วก็เขียนกฎเพิ่มแบบเข้มงวดเรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งมังกรเลยทำให้มันดูแบบผ่านยากมากแล้วถึงจะผ่านมาได้
สุดท้ายมันก็จะต้องไปติดอยู่ที่คำว่าการอนุมัติขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของรัฐบาลจีนอีกทีนะคะแล้วจีนเนี่ยถ้าจะแบบโอ้โหจำกัดการส่งออกแร่ทุกอย่างเลยไปหมดเนี่ยตั้งแต่แร่เอิร์ธมาจนถึงแร่เงินอีกแล้วเนี่ยนะคำถามเลยก็คือว่าแร่เงินน่ะหายากนะก่อขุดที่ประเทศอื่นได้ไหมถ้าแบบไม่ง้อจีนไม่ซื้อจากจีนอ่ะได้ปะคืองี้นะเดี๋ยวจะเล่าว่าแร่เงินเนี่ยมันได้มายังไงให้ฟังคือแร่เงินเนี่ยนะมันไม่ได้มาจากเหมืองเงินส่วนใหญ่แร่เงินไม่ได้มาจากเหมืองเงินแต่แร่เงินมันได้มาจากการขุดอย่างอื่นขุดสังกะสีขุดโลหะขุดอะไรได้อย่างอื่นแล้วพอขุดขึ้นมาได้อะมันก็ต้องเอาไปทำกระบวนการแปรรูปอีกซึ่งกระบวนการแปรรูปแร่เงินเนี่ย70%ของโลกตามข้อมูลของ Morningstar ก็อยู่ในจีนเพราะว่าจีนเนี่ยนะเขาเป็นโรงงานของโลกเพราะฉะนั้นเขาขุดอะไรต่อมีอะไรสังกะสีอะไรตะกั่วเยอะที่สุดในโลกอยู่แล้วเขาก็เลยสามารถที่จะผลิตเงินได้เยอะที่สุดดังนั้นต่อให้คุณจะไปผลิตแร่เงินได้ในออสเตรเลียในเม็กซิโกสุดท้ายเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าไอ้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะก็จะต้องส่งแร่เงินไปแปรรูปไปกลั่นที่จีนอยู่ดีก่อนจะออกมาเป็น finish productข้อมูลนี้นะทำให้ใจรู้สึกว่าใจมองเห็นภาพจีนเป็นยังไงรู้ป่ะเป็นแบบจีนถือรีโมทอย่างเงี้ยลิกความประพฤติดีใช่ไหมโอเคก็ขายแร่ให้เอาแร่เอิร์ธหรือซิลเวอร์เอาซิลเวอร์ป้ายหรือความประพฤติไม่ดีพอตตึ้งกดสต็อปไม่ต้องเลยไม่ต้องเอาแร่อะไรไปเลยอย่างนี้สิ่งนี้มันแปลว่าประเทศไหนที่มีเงินที่แปลว่ามันนี่เนี่ยนะประเทศไหนที่มีมันนี่เยอะอาจจะมีอำนาจไม่เท่าประเทศที่มีแร่แบบแร่เงินแร่เอิร์ธก็ได้เพราะว่าไอ้แร่เงินกับแร่เอิร์ธเนี่ยมันเอาไปผลิตสินค้าอุตสาหกรรมได้จริงๆสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้จริงๆไงแต่ไอ้มันนี่ที่แบบพิมพ์ขึ้นมาเป็นกระดาษยูเอาไปทำอะไรได้ก็พิมพ์ไปดิอัวไม่ขายแล้วพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าทรายมีอีกหนึ่งข้อสงสัยเกี่ยวกับราคาของแร่เงินค่ะเพราะว่าราคาของแร่เงินเนี่ยนะในตลาดซ่างไห่โกลด์เอ็กซ์เชนจ์ของจีนกับในตลาดโคมิกส์ของโลกตะวันตกเฮ้ยห่างกันเยอะว่ะราคาไหนมันคือราคาที่ควรจะเป็นราคาจริงๆกันแน่ราคามันต่างกันขนาดไหนรู้ป่ะทรายเอาข้อมูลมาจากวันที่24ธันวาคมนะตอนปิดตลาดเนี่ยเงินจริงๆจับต้องได้ในตลาดสร้างไฮโกลด์เอ็กซ์เชนจ์เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ$78สหรัฐต่อออนซ์ส่วนตลาดโคเม็กซ์ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายเงินแบบฟิวเจอร์นะของตะวันตกตอนนั้นเนี่ยตลาดปิดที่$72สหรัฐต่อออนซ์เธอต่างกัน$6มันเยอะมากมันทำอาร์บิทราจได้เลยอะแต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามว่ามันควรจะเป็นราคาไหนกันแน่เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าตลาดโคเม็กซ์กับตลาดสร้างไฮโกลด์เอ็กซ์เชนจ์เนี่ยมันคืออะไรมันต่างกันยังไงอธิบายรูปแบบของตลาดโคเม็กซ์ก่อนโคเม็กซ์มันคือตลาดฟิวเจอร์ค่ะซึ่งตลาดฟิวเจอร์คือซื้อขายเป็นสัญญา derivative เนาะแล้วคนที่ซื้อขายในตลาดโคเม็กซ์ของโลกตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่ hedge fund อะไรขนาดนี้นะคะที่เขาแบบมาเทรดถามว่าในโคเม็กซ์มีแร่เงินจริงๆไหมมีแน่นอนแต่ว่าใน COMEX เนี่ยจะมีแร่เงินเป็น2ส่วนที่1คือ eligible silver คือจะเป็นแร่เงินที่มีเจ้าของแล้วมีคนซื้อไปแล้วeligible silver เนี่ยไม่นับตั้งกองมันไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่ามันมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ส่วนที่จะนับคือส่วนแร่เงินที่เรียกว่า registered silver หมายถึงแร่เงินที่พร้อมส่งมอบนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ120ถึง130ล้านออนซ์เยอะไหม120ถึง130ล้านออนซ์ก็ถ้าพูดปากเปล่ามันก็เยอะแหละแต่ถ้าเทียบกับอะไรบางอย่างคือมันไม่เยอะแล้วบอกเลยว่าไอ้จำนวนแค่120ถึง130ล้านออนซ์เนี่ยนะมีปัญหาได้ด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะธุรกรรมการซื้อขายเงินในโคเม็กซ์เนี่ยมันสูงถึง1.1 ถึง 1.2 พันล้านออนซ์ต่อปีแปลว่าไอ้120-130ล้านออนซ์เนี่ยมันเป็นแค่10%เงินจริงๆมีแค่ 10% ของการซื้อขายเงินกระดาษในโคเม็กซ์สิ่งนี้ถามว่าจะเป็นปัญหาไหมก็ต้องตอบว่ามันจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยค่ะถ้านักเทรดในโคเม็กซ์ไม่ได้อยากได้เงินจริงๆขึ้นมาคือพอใจกับการที่จะเทรดซื้อขายทำกำไรเป็นแบบรูปแบบสัญญากระดาษต่อไปเรื่อยๆแต่มันจะเป็นปัญหาแน่ๆถ้าอยู่ๆนะ
ไอ้เทรดเดอร์ทั้งหมดที่ว่ามาเกิดอยากจะถอนเงินจริงๆออกมาค่ะพังแน่ซึ่ง COMEX ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว COMEX ไม่เคยถูกออกแบบมาให้คนที่มาเทรดเนี่ยแล้วจะต้องแบบแลกเงินออกไปจริงๆหรือไม่ได้ให้คนที่มาเทรดแลกทองออกไปจริงๆแล้วมันก็ดำเนินของมันมาได้ตั้งเนิ่นนานไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยจนกระทั่งวันดีคืนดีมันก็มีคนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีปัญหาดินั่นก็คือจีนค่ะเพราะอยู่ๆจีนก็สร้างช่างไห่โกเอ็กชแนนขึ้นมาที่บอกว่าถ้าจะซื้อทองถ้าจะซื้อเงินมันก็จะต้องแลกของจริงออกไปได้ดิแบบจีนบอกเลยซื้อปุ๊บได้ของปั๊บถือออกไปหรือจะฝากเอาไว้ที่ Gold Corridor ก็ไม่ติดตรงนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมแร่เงินที่สร้างหาย Gold Exchange ถึงแพงกว่าที่ COMEX เพราะแร่เงินที่สร้างหาย Gold Exchange คือราคาเงินจริงถือได้แต่ราคาแร่เงินที่ COMEX คือสัญญากระดาษจ้ะและสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะคะมันแปลว่าจีนกำลังทำทุกอย่างเพื่อบังคับให้ตลาดตะวันตกต้องขึ้นราคาแร่เงินค่ะจะมากดไม่ได้กดเหมือนกดราคาทองไม่ได้แต่ใดๆเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยนะถ้าใครที่แบบติดตามแร่เงินมานานอยู่ในตลาดมานานฉันก็ซื้อขายทองฉันก็ซื้อขายเงินของฉันมานานเนี่ยคงจะงงอยู่ดีแหละว่าแบบเงินเนี่ยนะอยู่ๆที่มันแบบราคาพุ่งขึ้นมาแบบบวก150%เมื่อปีที่แล้วย้ำให้ฟังอีกทีซิว่ามันจริงมันเป็นไปได้จริงๆอ่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะเธอแร่เงินเนี่ยราคาคือขี้เกียจวิ่งสุดๆอยู่นิ่งๆเป็นแบบ10 ปีเงินก็ทำมาแล้วคือแร่เงินเนี่ยก่อนปี19ช่วงปี1960มันไม่ขึ้นเลยนะมันไม่ขยับเลยจนกระทั่งอยู่ๆช่วงปลายยุค70ราคาเงินขึ้นเป็น2 เท่าค่ะแล้วก็คือในปี1979จนถึง1980นะราคาเงินขึ้นจาก$6สหรัฐต่อออนซ์ไปเป็น$50สหรัฐต่อออนซ์ภายในเวลาแค่ปีกว่าๆแปลว่าเวลามันจะนอนมันนอนเวลามันจะวิ่งสับแหลกเหมือนกันนะและในประวัติศาสตร์นะคะมันก็มีแพทเทิร์นเรียกว่าวัฏจักรไซเคิลของราคาเงินอยู่เหมือนกันก็คือ1เลยนะคะเวลาที่ราคาแลกเงินอะมันวิ่งขึ้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเพราะมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีความต้องการใช้เงินในอุตสาหกรรมมากขึ้นดีมานด์สูงขึ้นราคาสูงขึ้นอันนี้มันก็จะไม่ได้แบบกระโชกโหกหากสักเท่าไหร่ก็ค่อยๆขึ้นจุดที่2จะกระโชกโหกหากแล้วพอนักลงทุนเห็นเฮ้ยราคาแลกเงินมันแบบมันไต่ว่ะต้องซัดและเริ่มมีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรมันจะทำให้ราคาแร่เงินนะคะจากที่ไต่ดีดขึ้นมาเลยค่ะก็จะกลายเป็นแบบยอดราคาแร่เงินสูงจุดที่3นะคะคือพอนักลงทุนเริ่มเข้ามากันเยอะๆแล้วนะราคามันจะขึ้นไปพีคจนถึงจุดสูงสุดแล้วพอมันไปแตะจุดสูงสุดเมื่อไหร่ซึ่งจะไปสุดตอนไหนไม่มีใครตอบได้นะคะสูงสุดแล้วหลังจากนั้นมันก็จะต้องเข้าเลเวลที่4คือโดนเทขายทำกำไรค่ะทีนี้ละโอ้ใครอยู่บนยอดก็คือติดดอยกันฉ่ำเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันจะสไลเดอร์ลงและในพาร์ทสุดท้ายของไซเคิลนะคะก็คือช่วงที่พวกที่นักเก็งกำไรที่ขึ้นมาติดดอยพวกที่โฟโมแล้วติดดอยพวกเนี้ยโดนมาร์จิ้นคอทีนี้ราคามันก็จะร่วงแหลกก็จบไซเคิลแล้วเดี๋ยวไปเริ่มใหม่ซึ่งไอราคาเงินเนี่ยมันร่วงแหลกตรงนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าโลกหรือว่าอุตสาหกรรมต้องการเงินน้อยลงนะคะมันแค่แปลว่าแก๊งนักเก็งกำไรโดนล้างออกไปแค่นั้นเลยส่วนปีที่แล้วเนี่ยแลกเงินขึ้นมาบวก150%ถามว่าเราอยู่ตรงไหนของไซเคิลบอกเลยนะไม่รู้แต่มันก็น่าจะเป็นเฟสที่มีนักเก็งกำไรนักลงทุนอะไรเข้ามาประมาณนี้แล้วแหละแต่ที่รู้ๆนะคือตอนเนี้ยทรายคุณทุกคนทุกคนค่ะกำลังอยู่บนทางแยกสำคัญของเงินตราอำนาจอุตสาหกรรมพลังงานเทคโนโลยีและจากการที่จีนงัดอาวุธออกมาลุมากๆตั้งแต่แลกเพิร์สมาถึงแร่เงินเนี่ยทำให้เรามองเห็นแพทเทิร์นหนึ่งของวิธีการลงทุนในยุคนี้ที่เรียกว่าความเสี่ยงตัวโตๆเพราะถ้าเกิดเป็นช่วงยุคปี 2000 เนี่ยนานาประเทศนะจะพึ่งพาวัตถุดิบของประเทศอื่นคนนั้นเก่งให้คนนั้นทำเราเก่งเราทำเราแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันช่วงปี 2000 เป็นต้นมาเขาเรียกว่า
globalization แต่ถ้าวันนี้เรายังทำธุรกิจแบบนั้นอีกจะไม่ได้เรียกว่า globalization ละจะเรียกว่าเสี่ยงนั่นแหละเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนอะไรกับใครเนี่ยเราจะต้องดูเงื่อนไขนี้เลยนะว่าประเทศนั้นธุรกิจนั้นพึ่งพาวัตถุดิบหลักของคนอื่นหรือเปล่าโดยเฉพาะถ้าเป็นของคนอื่นที่เป็นคู่แข่งหรือว่าเป็นศัตรูทางธุรกิจด้วยแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาให้ดีนะว่าอาจจะไม่น่าลงทุนเพราะถ้าวันหนึ่งเจ้าของวัตถุดิบหลักของธุรกิจอะเหมือนแบบจีนที่แบบเป็นคนผูกขาดแร่เอิร์ธกับแร่เงินเกิดจะไม่อยากขายให้ขึ้นมาตรงนี้นะสวยจ้ะ